ในบันทึกเก่าแก่กว่า 6,000 ปีของชาวซูเมเรียนมีเรื่องราวของเทพองค์หนึ่งผู้มอบชีวิตให้กับมนุษย์เขาไม่ได้ใช้เวทมนต์แต่ใช้ดินเหนียวผสมกับเลือดของเทพเจ้าเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาและเรียกมันว่ามนุษย์สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่หมีน้อยอยากเล่าวันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปยังดินแดนแห่งเมโสโปเตเมียอารยธรรมแรกของมนุษย์ที่ถือกำเนิดขึ้นระหว่างแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสที่นั่นมีตำนานมากมายถูกจารึกไว้บนแผ่นดินเหนียวแต่หนึ่งในเรื่องที่น่าพิศวงที่สุดคือเรื่องของเอนกิเทพแห่งน้ำและปัญญาผู้ซึ่งอาจเป็นผู้สร้างมนุษย์หรือบางทีอาจเป็นผู้มาเยือนจากดวงดาวชาวซูเมเรียนเชื่อว่าโลกในยุคแรกมีเทพเจ้าจำนวนมากที่เรียกว่าอันนูนาคีพวกเขามาจากดวงดาวชื่อนิบิรูโลกของเทพเจ้าที่โคจรผ่านระบบสุริยะของเราทุกหลายพันปีเมื่อมาถึงโลกเหล่าอันนูนาคีได้สร้างอารยธรรมสอนมนุษย์ให้รู้จักเกษตรดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์แต่ในวันหนึ่งเหล่าเทพเริ่มเหนื่อยจากการทำงานขุดทองและแร่ธาตุบนโลกจึงเรียกร้องให้เอนกิช่วยหาทางออกเอนกิซึ่งเป็นเทพแห่งสติปัญญาจึงเสนอแนวคิดใหม่เขาจะสร้างสิ่งมีชีวิตที่มีแรงมีสติปัญญาและสามารถทำงานแทนเทพเจ้าได้เขาและเทพีนินฮูสักจึงร่วมมือกันสร้างมนุษย์ต้นแบบขึ้นจากดินเหนียวผสมกับเลือดของเทพเจ้าเมื่อผลงานสำเร็จเอนกิได้กล่าวว่ามนุษย์ได้ถือกำเนิดแล้วเพื่อเป็นผู้ดูแลโลกแทนเทพเรื่องนี้ฟังดูเป็นตำนานศักดิ์สิทธิ์แต่เมื่อตีความในมุมมองสมัยใหม่ของนักวิจัยบางกลุ่มกลับเห็นสิ่งที่ต่างออกไปพวกเขาเชื่อว่าดินเหนียวผสมเลือดของเทพเจ้าอาจไม่ใช่เพียงคำเปรียบเปรยทางศาสนาแต่คือการบันทึกการทดลองพันธุกรรมโบราณเอนกิอาจเป็นสิ่งมีชีวิตจากดาวอื่นที่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงเขาอาจใช้ DNA ของสิ่งมีชีวิตพื้นเมืองบนโลกผสมกับ DNA ของตนเองเพื่อสร้างเผ่าพันธุ์ใหม่ที่มีความฉลาดและสามารถรับคำสั่งซึ่งนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของเผ่าพันธุ์มนุษย์แนวคิดนี้ฟังดูเหมือนนิยายไซไฟแต่เมื่อเราพิจารณาหลักฐานบางอย่างมันกลับมีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างยิ่งบนแผ่นดินเหนียวของซูเมเรียนมีภาพสลักของเทพที่ยืนอยู่หน้าวัตถุทรงกลมที่มีควันลอยขึ้นคล้ายเครื่องมือหรือห้องทดลองบางภาพแสดงต้นไม้แห่งชีวิตที่มีลักษณะคล้าย DNA แบบเกลี่ยวคู่และมนุษย์กำลังยืนอยู่ข้างเทพเจ้าโบราณคดีสายหลักบอกว่านี่คือสัญลักษณ์ทางศาสนาแต่กลุ่มทฤษฎีต่างดาวกลับมองว่ามันคือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ของคนโบราณสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือเอนกิไม่ใช่เทพที่โหดร้ายหรือมองมนุษย์เพียงเป็นเครื่องมือตรงกันข้ามเขาคือผู้เห็นใจมนุษย์ตำนานเล่าว่าเมื่อเหล่าเทพตัดสินใจทำลายมนุษย์ด้วยน้ำท่วมครั้งใหญ่เอนกิได้ลอบเตือนชายคนหนึ่งชื่ออูตานปิชิทิมให้สร้างเรือเพื่อช่วยชีวิตตนเองและสิ่งมีชีวิตอื่นไว้เรื่องนี้มีความคล้ายคลึงกับโนอาห์ในคัมภีร์ไบเบิลอย่างมากจนหลายคนเชื่อว่าตำนานน้ำท่วมของโลกในศาสนาต่างๆอาจมีต้นกำเนิดจากตำนานของเอนกิเมื่อเวลาผ่านไปแนวคิดเรื่องเอนกิผู้สร้างมนุษย์กลายเป็นรากฐานของศาสนาและตำนานอีกมากมายทั่วโลกในตะวันออกกลางเขาอาจถูกเรียกว่าเอลในอียิปต์อาจเป็นโอซิริสสิ่งเหล่านี้สะท้อนว่ามนุษย์ยุคโบราณจากหลายพื้นที่ที่มาเยือนโลกในช่วงเวลาเดียวกันต่างกันเพียงชื่อเรียกและการตีความนักทฤษฎีอย่างเซคาเรียซิชาเรมเคยกล่าวว่าสิ่งที่ซูเมเรียนบันทึกไว้ไม่ใช่แค่ความเชื่อแต่คือบันทึกทางประวัติศาสตร์ของการติดต่อระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตจากดวงดาวเขาเชื่อว่าดาวนิบิรูเป็นดาวเคราะห์ที่มีวงโคจรยาวมากและทุกครั้งที่มันโคจรเข้าใกล้โลกเหล่าอนูนาคีจะกลับมาเยือนอีกครั้งเพื่อสังเกตหรืออาจปรับปรุงสิ่งมีชีวิตที่พวกเขาสร้างขึ้นซึ่งนั่นก็คือเราบางคนบอกว่าอาจเป็นสัญญาณของการกลับมานั้นในขณะที่นักดาราศาสตร์ก็ยังคงค้นหาดาวเคราะห์ลึกลับที่อาจอยู่ไกลเกินระบบสุริยะของเราดาวที่บางคนเรียกว่าดาวเคราะห์หมายเลข 9และบางคนยังคงเรียกมันด้วยชื่อเดิมคือนิบิรูหากเรื่องราวของเอนกิคือความจริงนั่นหมายความว่ามนุษย์ไม่ได้วิวัฒนาการขึ้นมาด้วยตนเองแต่เป็นผลลัพธ์ของการทดลองพันธุกรรมจากสิ่งมีชีวิตขั้นสูงและคำถามที่ตามมาก็คือ
ถ้าเราถูกสร้างขึ้นจริงใครคือผู้สร้างเอนกิมันอาจเป็นวงจรต่อเนื่องของการสร้างที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดจบเหมือนที่ซูเมเรียนเคยกล่าวไว้ว่าสิ่งที่อยู่บนฟ้าเหมือนสิ่งที่อยู่บนดินอย่างไรก็ตามแม้จะมีผู้เชื่อและผู้ขัดขานมากมายสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือตำนานของเอนกิได้เปลี่ยนวิธีที่เรามองตัวเองจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆบนโลกไปสู่คำถามใหญ่ของจักรวาลว่าเราคือผลงานของธรรมชาติหรือผลงานของสิ่งมีชีวิตที่มีอำนาจเหนือกว่านักวิทยาศาสตร์บางคนกล่าวว่า DNA ของมนุษย์มีส่วนที่ซับซ้อนและไม่สามารถอธิบายได้มากกว่า 90%บางส่วนไม่มีอยู่ในสิ่งมีชีวิตใดบนโลกจึงเกิดแนวคิดว่ามันอาจเป็นรหัสที่ถูกแทรกเข้ามาจากนอกโลกแม้ยังไม่มีหลักฐานพิสูจน์แต่ก็ทำให้เรายังถามคำถามเดิมอยู่ทุกยุคทุกสมัยเรามาจากไหนเอนกิในสายตาของศาสนาคือเทพผู้สร้างมนุษย์จากดินแต่ในมุมของนักคิดยุคใหม่เขาคือวิศวกรจากอวกาศผู้ทดลองสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่เพื่อสานต่อภารกิจของเผ่าพันธุ์ตนเองบางคนเชื่อว่าเอนกิและเหล่าอนูนาคีคือมาเยือนจากดวงดาวที่ชื่อนิบิรูพวกเขามาบนโลกเพื่อค้นหาทรัพยากรโดยเฉพาะทองคำซึ่งจำเป็นต่อเทคโนโลยีของพวกเขาและเมื่อไม่ต้องการทำงานเองพวกเขาจึงสร้างมนุษย์ขึ้นโดยผสมพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตบนโลกกับ DNA ของพวกเขาเองตำนานซูเมเรียนไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติแต่มันคือบันทึกทางวิทยาศาสตร์ของการทดลองพันธุกรรมในยุคที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจคำว่า DNA เครื่องมือในห้องทดลองของเทพเจ้าอาจกลายเป็นบ่อโคลนศักดิ์สิทธิ์และการทดลองอาจกลายเป็นการสร้างมนุษย์จากดินเมื่อมองในมุมนี้ตำนานของเอนกิไม่ได้บอกเพียงว่าเทพสร้างมนุษย์แต่มันอาจบอกเราว่ามนุษย์คือสิ่งสร้างจากสิ่งมีชีวิตอื่นคำถามคือเราจะยอมรับได้ไหมว่าต้นกำเนิดของเรามาจากดวงดาวอื่นบางทีตำนานซูเมเรียนทั้งหมดอาจไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติเลยแต่มันคือวิทยาศาสตร์ที่คนโบราณพยายามอธิบายด้วยภาษาที่พวกเขามีและคำถามสุดท้ายที่ยังคงไม่มีใครตอบได้จนถึงวันนี้คือมนุษย์เกิดขึ้นเองหรือถูกออกแบบมาให้เป็นเช่นนี้กันแน่